สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กิจกรรมช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะคุณครูนำกิจกรรมการทดลองแสนสนุกมาฝากเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้ชื่อว่าคลื่นทะเลในขวดค่ะเด็กๆค่ะกิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยนะคะการเตรียมอุปกรณ์ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูออฟจะแนะนำอุปกรณ์ให้เด็กๆได้รู้จักว่ามีอะไรบ้างพร้อมหรือยังคะอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะขวดน้ำมันพืชสีผสมอาหารน้ำเปล่าค่ะเด็กๆแค่อุปกรณ์4อย่างก็สามารถทำการทดลองแสนสนุกได้แล้วนะคะคลื่นทะเลในขวดจะเป็นอย่างไรนะเด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าการทดลองนี้ทำอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆขั้นตอนแรกเตรียมขวดพลาสติกหลังจากนั้นนำน้ำเปล่าเทลงไปในขวดค่ะเด็กๆไม่ต้องเทให้เต็มขวดนะคะเหลือพื้นที่เอาไว้นิดนึงค่ะหลังจากนั้นเราก็เติมสีผสมอาหารลงไปคลื่นทะเลต้องเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะเด็กๆเราก็ใส่สีผสมอาหารสีน้ำเงินลงไปค่ะแต่ถ้าเด็กๆไม่มีสีน้ำเงินไม่มีสีผสมอาหารเด็กๆลองแก้ปัญหาลองหาสีอื่นๆมาทดแทนก็ได้นะคะเด็กๆก่อนทำการทดลองคุณครูออฟมีคำถามชวนคิดมาฝากเด็กๆ1คำถามนะคะเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเทน้ำมันลงไปในขวดที่ผสมน้ำจนเต็มเด็กๆคิดว่าจะเป็นอย่างไรนะถ้าเด็กๆอยากรู้เราต้องมาทำการทดลองกันเลยค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆค่อยๆเทน้ำมันลงไปในขวดน้ำได้เลยค่ะแต่ทำไมน้ำกับน้ำมันไม่ผสมกันล่ะคะเด็กๆเด็กๆเคยสงสัยบ้างไหมคะว่าเพราะอะไรน้ำกับน้ำมันจึงแยกชั้นกันค่ะทุกครั้งที่มีการผสมน้ำกับน้ำมันเข้าด้วยกันมันจะแยกชั้นกันทันทีเด็กๆลองสังเกตดูนะคะน้ำมันจะลอยอยู่ชั้นบนและน้ำจะอยู่ชั้นล่างค่ะก็เพราะความหนาแน่นที่แตกต่างของน้ำกับน้ำมันซึ่งน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงทำให้น้ำมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆเอาละค่ะพร้อมที่จะทำการทดลองคลื่นทะเลในขวดแล้วนะคะเด็กๆปิดฝาขวดให้แน่นแล้วค่อยๆเอียงขวดลงมาแล้วใช้มือซ้ายและมือขวาโยกขวดไปมาเด็กๆก็จะเห็นคลื่นสวยๆเหมือนน้ำทะเลจริงๆเลยค่ะเด็กๆลองทำดูนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะสนุกใช่ไหมและที่สำคัญระหว่างที่เด็กๆทำการทดลองอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆทำการทดลองมาให้คุณครูอนุบาล3ได้ชื่นชมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะวันนี้คุณครูออฟต้องลาไปก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย